ลองปานามาหนึ่งในเส้นทางน้ำที่มีความสำคัญที่สุดในโลกที่เชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและแปซิฟิกคลองแห่งนี้มีความยาวประมาณ 82 กิโลเมตรตั้งอยู่ในประเทศปานามาครับคลองปานามาช่วยลดระยะการเดินทางของเรือระหว่าง2มหาสมุทรโดยไม่ต้องอ้อมผ่านทางใต้ของทวีปอเมริกาใต้ลดระยะเวลาการเดินเรือไปถึง 18 วันหรือประมาณ 13,000 กิโลเมตรครับซึ่งช่วยประหยัดทั้งระยะเวลาและค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้าได้อย่างมหาศาลคลองปานามาเริ่มต้นจากความพยายามของประเทศฝรั่งเศสในปี 1881 ครับแต่โครงการต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากปัญหาทางการเงินและโรคระบาดด้วยความที่พื้นที่ที่นั้นเป็นป่าดิบชื้นจนเป็นสาเหตุของโรคระบาดนะครับเช่นมาลาเรียไข้เหลืองเป็นเหตุให้คนงานบางส่วนนะครับเริ่มกลัวแล้วก็หนีกลับฝรั่งเศสครับรวมทั้งปัญหาดินถล่มจนทำให้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งในช่วงระยะเวลาการก่อสร้างครับความพยายามของฝรั่งเศสก็เหมือนจะล้มเหลวครับหลังจากที่บริษัทของเขาต้องใช้เงินไปเกือบ 9,000 ล้านบาทนะครับในสมัยนั้นพร้อมทั้งสูญเสียชีวิตคนงานนะครับไปมากกว่า 22,000 คนครับทำให้สุดท้ายนะครับฝรั่งเศสตัดสินใจขายทรัพย์สินออกไปให้แก่สหรัฐอเมริกาครับซึ่งณเวลานั้นกำลังสนใจการขุดคลองผ่านคอคอดปานามาในเวลานั้นเช่นกันสหรัฐอเมริกาเริ่มเข้ามาก่อสร้างโครงการนี้ต่อนะครับในปีคริสตศักราช 1904 ครับซึ่งเงินจำนวนมากถูกนำไปปรับปรุงระบบสาธารณสุขที่พักอาศัยเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่คนงานของสหรัฐเพื่อลดปัญหาต่างๆครับโดยเฉพาะโรคระบาดที่บริษัทฝรั่งเศสเจอก่อนหน้าแต่สุดท้ายครับก็มีคนงานของสหรัฐอเมริกาที่เสียชีวิตไปกว่าจำนวน 5,600 คนจากปัญหาโรคระบาดและอุบัติเหตุจากการก่อสร้างและแล้วครับคลองปานามาก็สร้างเสร็จในปีคริสตศักราช 1914 ซึ่งสหรัฐอเมริกาใช้เงินลงทุนสำหรับโครงการนี้ไปทั้งหมดนะครับราวๆอยู่ที่ 15,500 ล้านบาทหรือถ้าเทียบกับเป็นปัจจุบันนะครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 284,000 ล้านบาทในสมัยนี้ครับการทำงานของคลองปานามานะครับหัวใจหลักสำคัญคือระบบบล็อกหรือที่ว่าล็อกซิสเต็มครับที่ทำหน้าที่ปรับระดับเรือให้เหมาะสมกับความสูงของระดับทะเลสาบกาตันและระดับน้ำทะเลครับด้วยการเติมน้ำหรือปล่อยน้ำผ่านแรงโน้มถ่วงโดยเมื่อเรือเข้าสู่ล็อกแล้วน้ำจะถูกเติมเข้าไปจนระดับน้ำสูงขึ้นครับทำให้เรือลอยขึ้นสู่ระดับความสูงที่ต้องการจากนั้นเมื่อเรือมาถึงล็อกอีกฝั่งหนึ่งนะครับน้ำก็จะถูกปล่อยออกเพื่อระดับน้ำจนเรือสามารถกลับลงสู่ทะเลได้ครับนอกจากนี้คลองปานามายังมีการจัดการจราจรที่เข้มงวดมากๆครับโดยเฉพาะเรือลากจูงและตารางเวลาที่แม่นยำโดยในปี 2016 นะครับก็ได้มีการขยายคลองเพื่อรองรับเรือขนาดใหญ่นะครับในระดับ New Panamax ส่งผลให้คลองสามารถรับเรือที่มีน้ำหนักบรรทุกนะครับได้สูงสุดถึง 120,000 ตันจากเดิมที่รองรับได้เพียง 65,000 ตันเพียงเท่านั้นครับคลองปานามามีส่วนช่วยลดระยะทางการเดินเรือครับระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและแอตแลนติกได้มากถึง 13,000 กิโลเมตรหรือประมาณ 18 วันซึ่งการลดระยะเวลานี้นะครับช่วยทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของเชื้อเพลิงเวลาและค่าประกันสินค้าครับทำให้การค้าขายระหว่างประเทศมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นในปัจจุบันคลองปานามามีเรือสินค้าแล่นผ่านกว่า 14,000 ลำต่อปีครับซึ่งคิดเป็นประมาณ 6% ของการค้าทั่วโลกถึงแม้คลองแห่งนี้จะยาวแค่ 82 กิโลเมตรครับแต่ก็สามารถสร้างรายได้และกำไรหลักแสนล้านบาทเลยทีเดียวครับเมื่อเทียบกับ GDP ของปานามาซึ่งในปี 2023 ที่ผ่านมาอยู่ที่ 2.8 ล้านบาทครับกำไรที่คลองปานามาทำได้คิดเป็น 3.8 ของ GDP ประเทศปานามาเลยทีเดียวครับและนั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับของสหรัฐอเมริกาอยากจะได้คลองนี้กลับคืนมาครับกับผมนัทจาก Idea Group Channel นะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปของเราก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะครับเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ